อันนี้ถนนหน้าโรงพยาบาลเชียงคำเพื่อนๆเพราะนี่โรงพยาบาลเชียงคำของเรา น้ำจะท่วมแล้วจ้ากระสอบทรายมาพร้อมเลยจ้าเพื่อนๆทุกคนพาหน้ามาจีน้อยๆหน่อยเพื่อนๆรถจะดับกันนี่สุดยอดเลยนะน้องทุกคนฝนก็ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลยค่ะทุกคนเพื่อนสุดยอดไปเลยนะคะ